วัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนตัวเลขอาราบิกให้เป็นเลขไทยนะครับในโปรแกรม Microsoft Word นะครับหรือว่าพวก Microsoft ต่างๆนะครับเช่นอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างหนังสือราชการนะครับจะสังเกตว่าหนังสือราชการเนี่ยมันจะออกหนังสือจะต้องเป็นเลขไทยเท่านั้นนะครับห้ามเป็นเลขอาราบิกนะครับดังนั้นผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนให้เป็นเลขไทยง่ายๆนะครับก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเพื่อไปโหลด ฟอนต์ของ Windows มานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คำบรรยายนะครับอาจจะเป็นฟอนต์ของไทยสารบัญนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่เปลี่ยนเป็นภาษาเป็นตัวเลขไทยนะครับพิมพ์เสร็จก็ Enter นะให้เราเลือกเซฟแต่ผมเซฟไว้เดสก์ท็อปนะครับจะได้ไฟล์สารบัญนี้มานะครับให้เราเลือกคลิกขวานะครับแล้วก็ไฟล์ zip นะครับของผมจะเป็นตัวนี้นะครับมันจะได้โฟลเดอร์ที่เราคลาย zip ออกมานะครับจะเป็นฟอนต์ตัวนี้นะครับให้เราเลือก th สารบัญ t ขีด t แล้วก็เลข9ภาษาไทยนะครับเลข9ตัวเลขไทยนะครับตัวนี้นะครับวิธีลงนะครับให้เราเลือกไฟล์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับแล้วให้เราเลือกเดี๋ยวผมจะปรับเป็น Show More นะครับผมเป็น Windows 11นะครับมันจะมี Show More นะครับให้เรากดแต่ถ้าเป็น Windows 10จะไม่ต้องกดอะไรนะคลิกขวาเสร็จให้เราเลือกคำว่า Install for all user นะครับตัวนี้นะครับต้องตัวนี้เท่านั้นนะครับลงครั้งเดียวจะได้จบไปเลยนะครับโอเคนะครับแล้วรอมันลงแป๊บหนึ่งนะครับพอ Install เสร็จก็หายไปเลยนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราปิด Word ของเราไปก่อนนะครับแล้วเราเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้มันreset ฟอนต์ใหม่นะครับตัวนี้นะครับเราก็คุมดำหมดเลยก็ได้นะครับทั้งเอกสารเราที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับแล้วเราก็มาเลือกฟอนต์ตรงนี้นะครับให้เราเลื่อนไปที่ th สารบัญนะครับเลื่อนไปเลยนะครับจะเจอแล้วนะครับจะมีอันเดิมของเรา th สารบัญแล้วก็จะมีพวก th สารบัญแล้วก็มี9ด้านหลังเนี่ยนะครับเราก็เลือกเลยครับว่าเราจะแบบไหนเห็นไหมครับจะสังเกตว่าพอผมเอาเมาส์ไปชี้ที่ตัวหนังสือปุ๊บเนี่ยตัวเลขไทยจะเปลี่ยนแล้วนะครับเลขไทยจะขึ้นแล้วนะครับจากที่จะเป็นเลขอาราบิกจะเปลี่ยนเป็นเลขไทยแล้วนะครับผมก็กดเลือกเลยนะครับเท่านี้นะครับตัวเลขอาราบิกของเรานะครับก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนฟอนต์นะครับเพื่อให้ตัวเลขอาราบิกเป็นตัวเลขไทยนะครับหรือถ้าเราอยากเปลี่ยนคืนนะครับเราก็แค่ลากดำเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ไปเลือก th สารบัญปกติเลยนะครับเป็น ch สารบัญ psk หรือว่า new ก็ได้นะครับเห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนคืนนะครับสามารถสลับไปสลับมาได้นะครับแต่ถ้าใครอยากใช้เลขไทยก็เปลี่ยนเป็น th สารบัญแล้วก็มีเลข9ไทยตัวสุดท้ายนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็จะสอนทั้งวิธีโหลดฟอนต์วิธีลงฟอนต์แล้วก็วิธีเปลี่ยนให้เป็นเลขจากอาราบิกเป็นภาษาไทยเป็นเลขไทยนะครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ